อชอบผู้ชายแบบไหนฉันชอบแบบออกมาจากคุกสดๆร้อนๆอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมเราออกจากคุกอ่ะ มันเล้าใจอ่ะ ถ้าสมมติ พูดแข่งกันมึงเคยเจอมรสุมสู้ชีวิตกับแพน สู้ชีวิตมาเยอะเหมือนกัน เลยเดทผู้ชาย2 คนในวันเดียวกัน โอ้ my ที่ร้านอาหาร god เดียวกันไม่มีเวลาจีบคนเดียว ทำไมไม่มีเวลาจีบคนเดียวคืออะไร เสียเวลาแต่เธอมีสเปคนะฉันสังเกตอะ สเปคฉันเป็นไง ทั้งสองคนหล่ออะ แบบจบแย่ไงเราก็สามารถแบบเป็นเพื่อนกันได้ จริงเหรอ เอาจริงๆป่ะก็ไม่นะเราเล่นอยู่กับแขกรับเชิญคนสวยสุดเซ็กซี่มาแรงที่สุดในตอนนี้ไม่เอาแล้วไม่บอกดีกว่าปล่อยให้เขาอยู่อย่างเงี้ยอ๋อบอกอยู่กับติช่าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนใหม่คนสวยของมุกนะนี่คือเหมือนรายการที่มุกไปเลยนะเหมือนรายการที่เรารู้จักกันอะคือกินแก้กรรมในตอนนี้ยังทำอยู่ไหมทำอยู่จะเป็นกินแก้กรรมกับชาติมาเกิดก็ฝากติดตามด้วยนะคะนึกว่ามันจะตายไปแต่มันกลับชาติมาเกิด โอเคยูแบบว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบมี energy ตลอดเวลาเลยอะแบบว่าเหมือนแบบเป็นคนที่มีความสุขมีความแบบคิดบวกอะไรอย่างงี้ด้ว ไม่ ย ได้เป็นไฮเปอร์จ้าไม่ได้มากกว่านั้น มุกชอบติช่ามากเพราะว่าแบบวันที่เราเจอกันวันแรกจำได้ว่าแบบเราไม่รู้จักกันเลย พอเราได้สัมภาษณ์กันอะไรเงี้ยติช่าก็คือว่าเย็นนี้ยูไปไหนอะยูไปกับไอป้าวันนั้นคืออยู่จะไปปาร์ตี้กันแล้วหลังจากนั้นก็ยังมีชวนกันอยู่บ้างแล้วก็โควิดใช่เลยไม่ได้เจอกันเลยสักที ได้ เจอกันแล้ววันนี้เราจะเมาเรื่องอะไรดี เมาทุกอย่างที่ไม่ได้เมามาประมาณ3 ปีมารวมกันในคลิปนี้คลิปเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไลค์ก็ฝาก subscribe ช่องมุกไว้เลยนะคะเพราะว่าวิดีโอของเราเนี่ยจะเอา3 ปีคอนเทนต์มารวมใน15 นาที อย่างนั้นเลยใช่ปะ ใช่3 ปีตั้งแต่เราเจอกันมุก my god มันเยอะมากมายเลยอ่ะเหมือนกับพวกเราผ่านแบบว่ามรสุมกันแบบขึ้นเขาลงเนิน มรสุมของมุกก็คือหนักนะหนักมากนะแล้วยูอะมรสุมยูอะ ก็หนักนะแต่ของยูฉันยังเห็นเลย ยูเห็นน้องอายุใช่ไหม I don't know what like a break up together sad แบบ happy คือมีแล้วก็เห็นทั้ง success ด้วยจะบอกว่าไม่ได้เห็นแค่มรสุมนะแต่เห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับยูอะแล้วรู้สึกดีใจแทนมากๆเลยแบบโอ้คนนี้เขาเป็นคนที่น่ารักอะเขาสมควรที่จะรับสิ่งดีๆกลับมา น่ารักจังเลยเนี่ยแขกอย่างเงี้ยเอามาบ่อยๆแบบหมอเหน่งอะไรเงี้ยไม่ต้องเอามาชอบแบบด่ากันเลยไม่ต้องเอามามันยังไงอะอัปเดต3 ปีที่เราไม่ได้เจอกัน ฉันอยากฟังเรื่องเธอมากกว่าเรื่องตัวเองเนี่ย ของฉันน่ะหรอเขาก็รู้กันแล้วแต่ว่าก็เล่าได้เพราะว่า3 ปีที่ผ่านมาก็ ฉันขอกินด้วยได้ไหม กินไปด้วย ระหว่างฟังเธอโอเคได้ 3 ปีที่ผ่านมาก็มีความรักแล้วก็มีเลิกก็มีเศร้าอย่างที่เห็นนั่นแหละเธอแต่มันก็ไม่ได้แบบว่าแบบจบแย่ไงเราก็สามารถแบบเป็นเพื่อนกันได้จริงเหรอ เอาจริงๆป่ะก็ไม่นะเราเล่นตอนนี้ไฮไลท์เลยรู้ไหมรายการไปแต่ไฮไลท์ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าถามว่าแบบหวังดีต่อกันไหมมันก็เป็นคนที่หวังดีต่อกันมากๆมาก่อนไงมันไม่มีเหตุผลที่จะต้องปองร้ายกันก็จริงอันนั้นจริงอันนี้คือความโตแล้วอะถามว่าให้ทุกคนมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม best friend ทุกอย่างอาจจะไม่ได้ทุกคนที่ทำได้หรือทุกคนที่อยากทำหรือทุกคนที่มันอาจจะไม่เป็นทางนั้นคือบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยเราเป็นแฟนกันได้แต่เพื่อนเราจะไม่ได้เป็นเวย์เดียวกันก็ได้แต่การที่เราไม่มาปองร้ายกันอ่ะมันคือความที่โตอันนี้คือความแตกต่างคือโตแล้วคือไม่ได้มานั่งแบบเกลียดกันอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจว่าแบบเขาเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะกันแต่เธอมีสเปคนะฉันสังเกตอะสเปคฉันเป็นไงทั้งสองคนหล่อคือเธอก็เดทคนหล่อแบบยูไอก็พูดอยู่แล้วว่าแบบสเปคคือชอบคนหล่อค่ะเธอกับฉันน่ะเป็นเหมือนกับเส้นขนานที่ผู้ชายของเราไม่มีวันมาเจอกันอย่างเงี้ยเราไม่มีทางชอบแบบเดียวกันหรือว่าโอเคอะงั้นเราต้องมารู้เธอชอบผู้ชายแบบไหนฉันชอบแบบออกมาจากคุกสดๆร้อนๆอะทำไมเราออกจากคุกอะมันเล้าใจยูชอบแบบคนร้ายๆเหรอแบบมีหนวดชอบแบบอย่างเงี้ยคือเราเป็นเส้นทางที่ไม่มีทางแบบบรรจบกันใช่ไหมเธอไม่ได้ชอบแบบนี้ใช่ไหมเราอยู่ด้วยกันได้ดีเลยเว้ยไม่มีทางแย่งกันไม่มีปัญหาเรื่องผู้ชายแน่นอนชากับมุกนะคะถ้าเกิดวันนึงออกมามันคืองงแล้วต้องชอบอะไรมันไม่ใช่นะคะเพราะว่าอย่างเราชอบผู้ชายแบบตีๆด้วยแบบเอเชียเลยอ่ะไหนลองรีวิวผู้ชายให้ดูซิสมมติเราต้องเดทผู้ชายที่เป็นไทป์ของยูอะยูจะบอกข้อดีข้อเสียยังไงหรือข้อที่ควรระวังเช่นไม่ได้บอกข้อเสียบอกว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะแต่ว่าผู้ชายที่มันหล่อมากๆเนี่ยข้อเสียก็คือมีผู้หญิงจีบเยอะก็เป็นข้อเสียก็คือมันก็แบบศัตรูหัวใจอะยูเนาะใช่เอายูเหมือนกันปะก็ยูก็ชอบคนแบบหน้าตาดีปะใช่แต่ว่าของดีของฉันมันแบบ
มายังไง ไม่ก็ สเปคก่อนดิ คือเอาไว้ไงก็คือแบบว่าชอบคนที่แบบหน้าตาก่อนแหละเพราะว่าแบบเราก็จะชอบใครจากไหนแล้วเพราะเรายังไม่รู้จักนิสัยเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดกันก่อน แต่ว่าหลังจากนั้นก็ชอบคนแบบใจเย็นแต่โหผู้ชายเธอน่าจะใจร้อนกันหลายๆคนปะ ไม่ผู้ชายใจเย็นเพราะว่าฉันใจร้อน แต่ฉันทำไมก็ไม่ได้ใจร้อนด้วยแต่ว่ามันก็เลยแบบไม่อยากอยู่กับคนที่ใจร้อน ไม่ชอบอยู่แบบว่าตีกันบ่อยๆอย่างเงี้ยไม่ชอบสู้ชีวิตมากแบบถ้าสมมติ พู ว่า ดแข่งกันมึงเคยเจอมรสุมสู้ชีวิตกับแพน สู้ชีวิตมาเยอะเหมือนกัน เอางั้นขอเล่าเรื่องงี่เง่าพวกเราเองเพื่อจะไม่ได้โดนคนอื่นเธอเคยงี่เง่าเรื่องอะไรที่สุดในความสัมพันธ์คือทะเลาะเรื่องอะไรที่มันงี่เง่าไอไม่ได้แบบเป็นคนแบบงี่เง่ากับเขาขนาดนั้นนะแต่ไอเป็นคนแบบเป็นบ้ากับตัวเองเยอะ เช่นแบบไอมีอะไรที่ไอกลัวแบบแปลกๆเช่นแบบกลัวรถพยาบาลกลัวอะไรอย่างเงี้ยคือไอมีเรื่องที่ไอกลัวจนแบบร้องไห้อะหรอแล้วมันไปกระทบความสัมพันธ์ไหมไอเคยแบบอันนี้ตลกนะไอเป็นคนชอบซื้อพรมมากพรมเช็ดเท้าอะพรมวางพื้นนะไอชอบ ที่ ซื้อ บ้านมีเยอะไหมคะแบ่งได้หน่อยคะ มันเยอะมาก เอาไปสักอันนะคะ ไอเป็นคนชอบซื้อมากเว้ยแล้วไอก็เหมือนแบบว่าแบบไปยืนอยู่หน้าพรมอันนึงแล้วไออยากได้มากแล้วไอก็ยืนร้องไห้เพราะอะไรรู้ป่ะไอไม่รู้จะเอาไปวางไว้ตรงไหนของบ้านแล้วมันแบบมันแน่นไปหมดแล้วมันเยอะมากแล้วไออยู่ร้องไห้แบบร้องไห้จริงๆอย่างเงี้ยแล้วแบบแฟนไอตอนนั้นก็คือบอกว่าซื้อไปเถอะ แต่ไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้ทะเลาะกันแต่ว่าเนี่ยแหละเราจะเป็นคล้ายๆมนุษย์เมนอะบางวันตื่นมามันหงุดหงิดจริงๆแหละอะไรอย่างเงี้ยเป็นป้าอยู่เป็นปะ ไม่เป็นบ้าไปเลยแล้วการที่เดทดาราด้วยกันอะความแตกต่างระหว่างอยู่กับไออะคือเราไม่เคยเดทใครอยู่ในวงการบันเทิงเลยนะถ้าเกิดใครเอาไปออกข่าวว่าฉันเคยเอากับใครในวงการบันเทิงมันฟอลส์นะเพราะฉันไม่เคยเอาคือถ้าเกิดฉันเอาจริงๆฉันไม่อายนะแต่ฉันไม่เคยเอานะถ้าเกิดใครสนใจก็ดีมา ใครสนใจก็มีอะ อันนี้ล้อเล่นตัดออกกันได้ตัดออกกันไม่ต้องออกกันแล้วเราอะไม่เคยแบบอะไรกับคนในวงการเลยในเชิงแบบจีบอะไรเงี้ยคนก็แทบจะไม่จีบนะคะก็เลยอยากจะถามว่ายูเนี่ยการคบกับคนที่มันแบบเป็นดาราเป็นยังไงอะไอไม่รู้ไอไม่เจอคนอื่นเลยนอกจากคนในวงการไอเหมือนไม่มีใครเลยไม่ได้เจอใครเลยไม่รู้ชีวิตเขาไปเจอใครที่ไหนหรอไอไม่เจอใครอะไอเจอแต่เพื่อนดาราด้วยกันไอจะทำงานทุกวันไม่แต่อยากจะรู้ว่าการเดทด้วยกันน่ะในเชิงของป๊อปปูล่าว่าเฮ้ยผู้หญิงมาชอบแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยมีไหมหรือว่าแบบว่าพวก ผู้ห แบ ญิง บว่า มาชอบแฟนเราหรอก็พวก มีสิแล้วทำยังไงอ่ะนั่นแหละก็รู้ ต้อง ยังไง ต่อสู้ไงสู้ชีวิตสินั่นแหละฉันอยากฟังตัวสู้ยังไงตรงนี้แหละ โอ้ตายแล้วเธอต้องเล่าเรื่องของเธอให้ฟังบ้างก่อนฉันไม่ต่อสู้อะไรเลย จริงเหรอ ไม่มีใครอยากได้ผัวฉันเลยมีแต่ฉันอยากได้ผัวคนเดียวยูไออยากฟังเรื่องของยูบ้างไอยูมีเรื่องแบบแสบๆแบบนี้ป่ะแบบสู้อะใครไม่อ่ะฉันเป็นคน หรือใครอะเขามาแย่งยูกันยังไงคือตอนนั้นน่ะมันไม่มีแฟน ค่ะ มันก็เลยต้องจีบผู้ชายพร้อมกันเพราะว่าไม่มีเวลาจีบคนเดียวทำไมไม่มีเวลาจีบคนเดียวคืออะไรเสียเวลาไอไม่เข้าใจว่าทำไมแบบเราจีบเราไม่มีเวลาจีบคนเดียวแต่เรามีเวลาจีบ2 คนนะอันที่จริง3โอเค anyways คือเรื่องมันมีอยู่ว่าสมมติตอนเราโสดใช่ไหมแล้วมันมีคนมาจีบหลายคนแล้วแบบแม่งมันไม่มีใครที่แบบว่าเธอรอคิวแป๊บเดียวนะเดี๋ยวฉันกลับมาอีก1 เดือนฉันขอดูใจอีกคนนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นในชีวิตจริงมันจะมีแบบว่าโอเคศึกษาไปใช่เราลองคุยกันแต่เราไม่ได้แบบไปหลอกเขาว่าฉันเป็นแฟนกับเธอคบกับฉันคบกับเธอห้ามเอาคนอื่นฉันเอาแต่เธออย่างเงี้ยไม่ใช่ไงแต่เราแบบว่าเฮ้ยเราคุยกันเราเฟลิร์ตกันเราก็ไปเดทอันที่จริงไม่ได้ซ้ำไปเดทเฉยๆแต่วันนั้นเอาตารางมันได้เลยเดทผู้ชาย2 คนในวันเดียวกันที่ร้านอาหารเดียวกันแต่ไม่ได้เป็นแฟนนะร้านอาหารเดียวกันด้วยเหรอใช่เพราะขี้เกียจไปอีกที่นึงมันเสียค่าน้ำมันไม่อยู่แล้วแบบพนักงานไม่ต้องอยู่นั่นแหละฉันจะบอกว่าร้านมันดียังไงนะคะก็คือไปที่ร้านหนึ่งใช่ไหมพาผู้ชายคนหนึ่งไปพอเข้าไปร้านนี้เราไปบ่อยร้านนี้ดีมากเดี๋ยวดูกระซิบบอกว่าร้านอะไรเดินเข้าไปใช่ไหมร้านเนี้ยเขาบอกเฮ้ย welcome เขาบอกโอ้ยินดีต้อนรับพนักงานยอดต้อนรับดีมากไปนั่งกินข้าวเสร็จคุยผู้ชายเสร็จนั่งเฟลิร์ตกันมองตากันส่งสายตาส่งซิกเสร็จทีนี้ถึงเวลาแล้วthis guy must go พอ this another guy coming อีกคนหนึ่งกำลังจะมาเราเช็คบินกันดีกว่าไหมเดี๋ยวฉันต้องกลับไปพรุ่งนี้ทำงานต่อบลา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 ผู้ชายบอกโอเคแล้วพอตอนนั้นจะกลับนี่แหละคือตรงที่มันจะสับรางให้ถูกผู้ชายอยากเป็นเจนเตอร์แมนอยากจะส่งเราขึ้นแท็กซี่ก่อนแต่เราขึ้นแท็กซี่ไม่ได้เพราะเราต้องอยู่ต่ออยู่ร้านนี้เขาบอกอุ้ยเธอกลับก่อนเดี๋ยวฉันไปส่งเธอไหมไม่ต้องส่งเธอยื้อกันตั้งนานยื้อกันนานมากจนแบบเฮ้ยเวลามันจะไม่ได้แล้วอีกคนนานโป๊ะแต่งแน่ๆเลยจนเรามีวิธีแบบทั้งไปเดี๋ยวนี้เลยแบบดูurgent มากผู้ชายก็โอเคบายคิดไปบายแล้วส่งไปปึ๊บอย่างเงี้ยเลยหลบสายตาไปนิดนึงอีกคนนึงมาจอดแบบไฮหรอไฮคิดเพราะเขาทักทายกันแบบนี้นะคะยูฉันไม่ก่อนโอเคเข้าใจแต่ว่าซึ่งมันก่อนโควิดนะคะเขาคิดอย่างนี้แล้วก็คิดนี้
อย่างนี้นะ ก็ คะ คือคิดสนิทโอเค แล้วก็พอเดินเข้าไปใช่ไหมคนในร้านที่ต้อนรับเขาแล้วแรกเขาแบบเขาตกใจเว้ยเขาแบบหุ้ยอีนี่มาอีกแล้ว แล้วมันมากับคนใหม่ เอาแล้วเขาทำยังไง เขา อะ ออกไปอย่างเงี้ยเขาทำยังไงรู้ไหมยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับครับอยากสั่งอะไรวันนี้หิวไหมเหมือนเดิมเลยจริงแล้วสับใหม่เหมือนเดิมเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่งโต๊ะเดิมด้วย แล้วก็คือไม่มีใครสงสัยอะไรทั้งนั้นเลยเหรอ ไม่ฉันเนี่ย แล้วร้านดีมาก ดีมากไม่พูดอะไรเลย ซัพพอร์ตชิบหายเลย คือร้านก็คงแบบ ใช่ใช่ เขาก็ คือผู้ชายทุกคน ถ้า ที่ เขา เคย พู ค ด บเรานะ ไปโดนสังเวยที่ร้านนี้ทุกคน จริงเหรอ 100%โอ้พนักงานรู้เรื่องราวเราเยอะมากอ่ะเขาสามารถขายความลับละ500 บาทอ่ะเขาเชื่อเขาสามารถเขามีเงินเป็นหมื่นมาเนี้ยก็นั่นแหละก็สิ่งที่เคยทำแต่ไม่ได้แบบเดทกับใครอะไรอย่างนี้แบบ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นแฟน อย่าก็คือเป็นการดูใจกัน อยู่แล้วอยู่ต้องบีบพนักงานก่อน บีฟเหรอไม่บีฟเลยนั่นแหละนั่นคือจะบอกว่า โคตร ร้าน เก่ง มันดีขนาดนั้นไม่ต้องบีฟพนักงานเขาแบบ all in one เขาเป็น professional อยู่ร้านอะไรอะอย่าร้านอะไรอะโอ้ really รู้จักอ๋อ แต่ในนี้ได้ยิน แต่เนี้ย กระซิบเพื่อ ลองแชร์เรื่องนี้ให้ฟังได้ป่ะตอนที่แบบอกหัก เวลาอกหัก อะไรอย่างเงี้ย อยู่จัดการยังไง คนอ่ะชอบ underestimate คิดว่า อยู่ไม่อก คิด หัก ว่าฉันไม่มีหัวใจเขาคิดว่าฉันไม่เคยเสียใจเขาคิดว่าฉัน move on fast อยู่ แต่ อยู่ จริงๆ เลยไม่ได้เล่นละครอยู่ อ๋อเหรอฉันไม่ได้ move on และ fast ขนาดนั้น จริงๆตามหลักแล้วฉันเป็นคนที่รู้สึกว่าฉันเป็นคนที่ลึกซึ้งมาก ดูเหมือนกับแฮปปี้นะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่แชร์โมเมนต์เศร้าเลยคนก็เลยไม่เคยเห็น แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีแต่ที่จริงอ่ะแซดก็แซดแล้วก็เรื่องอกหักใช่ไหม อยู่ move on แบบนานไหม นานเป็นครึ่งปีเป็นปีก็มีอะ ไอ้ว่าอยู่นานกว่าไอ้อีกนะคือไอ้เป็นคนเสียใจมาก แต่ว่าพอไอ้แบบประมวลมันได้ไอ้จะจบไอ้จะแบบไม่คร่ำครวญอะไรอีกแล้ว เพราะว่ามันผ่านการประมวลในสมองมาแล้วว่ามันเป็นแบบนี้ แต่เราคิดว่ามันจริงนะคือบางคนอ่ะที่มันเหมือนกับว่าอุ้ยฉัน move on ได้ฉันไปสนุกกับเพื่อนอ่ะมันจะเหมือนกับเอาเวลาเสียใจให้มันนานกว่าคือเหมือนกับเสียใจแป๊บเดียวแล้วไปทำอย่างอื่นแต่มันเหมือนกับใจยังไม่ move on จริงอ่ะกับคนที่ใช้เวลาโอเคฉันจะเสียใจฉันจะคิดทุกอย่าง ใช่ ว่าทำ ฉั ให้ นจะเสียใจให้มันสุดไปเลยฉันจะแบบทำไมฉันจะนอนไปเปื่อยฉันเล่น MV ตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยเจ็บแต่จบเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องความรักตอนนี้บ้างดีกว่าอะเราแบบแฮปปี้แล้ว แต่เพิ่งทะเลาะกับแฟนเมื่อกี้ มันเลยเป็นอีกมุกนึงอะโอเค แต่ว่าตอนนี้คนที่ใช่คนปัจจุบันเนี่ยเขาชื่อนิกนะคะเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์เขาเป็นผู้ใหญ่มากเขาเป็นผู้ใหญ่ที่สุดที่เราเคยคบอย่าก็แตกต่างกับพวกแบบแต่ก่อนแบบที่แบบอาจจะเป็นแบบมีความตื่นเต้นแบบโมเดลอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนไปเป็นสเปคที่เปลี่ยนไปสเปคที่เปลี่ยนไปบ้างไหมหมายว่าตอน20เรามันจะมีความแบบว่าต้องรอแล้วต้องเล่นบาสสมมติอะแต่ตอนนี้อาจจะไม่รอแล้วก็ต้องเรียนเก่งหรือว่ารอแล้วต้องนิสัยดีอะไรเงี้ยมันมีอะไรที่เปลี่ยนไปไหมในสเปคในความต้องการในปัจจุบัน ไอ้ไม่รู้แต่ว่าแบบในตอนนี้ไอ้ไม่มีเลย ไม่มีแฟนใช่ไหมยูโสดใช่ไหม ใช่ไอ้เลยยังไม่รู้ว่าแบบมันเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าณตอนเนี้ยก็คือแบบพักก่อนแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่พร้อมที่จะไปหวังอะไรกับใครอ่ะไม่พร้อมที่จะหวังเรื่องนี้เพราะว่ากลัวผิดหวัง แต่ว่าอยู่ตอนนี้ก็คือดีมาก ก็ดีเลยอ่ะไม่มีอะไรให้คอมเพลนหรือมีอะไรใหม่ๆมันไม่ได้วูวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ยังแซบอยู่ดีนะ ฉันเหรอ เห็นต้นตอนตายเบฟต้นตอนตายเบฟจนตอนตาย มันจะต้องมีคำของแบบสาวๆเวลาแบบพูดกับแฟนว่าไม่เป็นไรแปลว่าเป็น อยู่เป็นอย่างงี้บ้างป้าฝรั่งอ่ะไออยากรู้ว่าฝรั่งจะมีแบบอะไรก็ได้อะไรอย่างงี้ป่ะแบบว่าไม่เป็นไรที่เป็นไม่มี เราไม่สามารถตรงก่อนนี้ได้แล้วอ่ะ คืออยู่เป็นคนตรงมาก มากกว่าไม้บรรทัดอะตอนนี้ เคยกับเป็นเรื่องแฟนอะแบบชอบไม่ชอบอะไรพูดเลยไม่ต้องเดาเลยแล้วเป็นเพื่อนเหมือนกันนะถ้าเกิดเป็นเพื่อนเราบอกเลยนะไม่ต้องเดาใจเราเลยเป็นคนบอกข้อมูลที่รู้สึกอะก็แต่ว่าพี่ชาไม่โอเคใช่ไหมไม่อะเมื่อกี้ที่พูดไปอะเราไม่โอเคเมื่อกี้อะพูดแก้ปัญหาจบ move on ไม่เก็บมาคิด นะใช่ไออันนี้คือสิ่งที่แชร์เหมือนกันเพราะว่าไอกำลังฝึกจะเป็นแบบนี้เหมือนกันเพราะไอรู้สึกว่าบางทีอะไอเป็นผู้หญิงแบบขี้น้อยใจเลยแล้วก็ไอก็ไม่พูดเพราะว่าไอรู้สึกว่าเขาควรจะคิดได้เองสิอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาโง่ลองยกตัวอย่างคำที่แบบเราน้อยใจแล้วเราชอบคิดว่ามึงต้องรู้สิ เช่นแบบสมมติว่าไอป่วยอะมันจะแบบไอเป็นคนที่ป่วยน้อยมากเว้ยแล้วเวลาไอป่วยหนักเลยแบบป่วยแบบจะอ้วกไอแบบจะตายแล้วถ้าไอแบบพิมพ์หาเขาแล้วแบบยูสู้ๆนะคือไอจะรู้สึกแบบยูจะโทรมาหาไอสักนิดนึงสิอะไรอย่างเงี้ยไอก็จะแบบน้อยใจแต่ไอก็จะแบบแล้วอยู่บอกว่าไม่สบายเขารู้ไหมรู้ก็พอไอพูดอะแล้วก็แบบเขาก็แบบมาแค่นี้แล้วไอก็จะแบบน้อยใจเว้ยแล้วเขาก็จะไม่เข้าใจเลยแล้วไอก็จะไม่ได้เคลียร์กับเขามันก็จะผ่านไปเลย
รู้ไหมเรามีนิสัยแตกต่างกันตรงเนี้ยฝ่ายเราข้อแยกคือไม่มีความละเอียดอ่อนแล้วมันเป็นนิสัยผู้ชายหลายคนไม่ได้ทุกคนนะมันจะมีเหมือนกับบางอย่างถ้าเกิดเอาจริงๆพอเธอมาพูดอย่างเงี้ยมัน make sense อ่ะฉันควรจะรู้อ่ะฉันควรจะแคร์กว่านี้อ่ะแต่แม่งแบบทำไมตอนนั้นมันไม่คิดวะถ้าเกิดไม่แบบถ้าเกิดตายก็บอกว่ากำลังจะตายสิเราจะได้รู้ไงแต่ถ้าเกิดบอกว่าฉันไม่สบายอ่ะสู้ๆพอเธอพูดอย่างนี้รู้สึกโดนไอ้แท็กเลยวะเพราะฉันไม่ควรนั้นอ่ะโยคือคนที่สู้ๆใช่ปะแบบว่าโอเคนอนหลับอย่าลืมดื่มน้ำทีกับฮันนี่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาคิดว่าทำไมเราไม่เป็นคนนั้นที่แบบว่าเผื่อเขาอยากจะได้กำลังใจกว่านี้อ่ะใช่ไม่เรากำลังบอกว่าอย่างเงี้ยมันต้องมาจูนกันครึ่งทางแปลว่าตัวเราอ่ะแทนที่จะเป็นคนไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยละเอียดอ่อนไม่ได้บอกไม่แคร์นะคนที่ไม่ละเอียดอ่อนไม่ได้แปลว่าเขาไม่แคร์นะแต่แบบบางทีมันคิดไม่ถึงอ่ะอะไรแบบเนี้ยคือเขาก็ไม่รู้เราก็เลยบอกว่าเราอ่ะจะฝึกพูดเหมือนกันแล้วซึ่งวันดีเพราะว่าพอพูดปุ๊บเคลียร์ปั๊บจบเขาไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยจบไม่งั้นเราก็ต้องฝึกเหมือนกันว่าเราอ่ะต้องฝึกใส่ใจมากกว่านี้แปลว่ามันเป็นอะไรที่คนสามารถคุยกันได้เช่นสมมติเราจะเป็นแฟนกันสมมตินะยูก็บอกว่าวันนั้นน่ะเราป่วยเธอไม่สนใจเราก็จะบอกว่าจริงเหรออ้าวเหรอ sorry และสิ่งนี้เธอบอกว่างั้นหลังจากเนี้ยมันจะได้ดีขึ้นเราบอกเธอว่าเบฟงั้นเธอบอกเรามากกว่านี้นิดนึงไหมแล้วเราก็จะพยายามแบบใส่ใจให้มากกว่านี้ถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่แบบ2คนมาเจอกันว่าอ่ะเธออาจจะไม่ได้ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าเธอไม่ได้ละเอียดอ่อนแต่ว่าฉันจะบอกมากกว่านี้ให้เธอมาแบบแคร์กว่านี้ถ้าเกิดเธอต้องใส่ใจด้วยนะอีกคนนึงต้องเปิดใจถ้าเกิดอีกคนนึงทำตัวเหมือนเดิมไม่แคร์เงี้ยมันก็ไม่ใช่มันต้องเจอกันตรงกลางใช่สมมุติว่าจะต้องไปเลือกร้านอาหารถ้าเป็นติช่าจะตอบว่าอะไรเป็นมุกจะตอบว่าอะไรอยู่ไอเป็นผู้หญิงสไตล์ที่แบบอะไรก็ได้ที่ไม่ได้แปลว่าอะไรก็ได้เลยอ่ะคืออะไรจริงผู้หญิงสไตล์เป็นผู้หญิงสไตล์ที่ผู้ชายรำคาญจริงแบบว่าเป็นอะไรก็ได้แบบว่าแบบฉันบอกว่าเป๊ะแบบอันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาให้บอกว่าเป๊ะแบบกินพิซซ่าไหมก็ได้แต่ก็ไม่ได้ใช่ไหมไม่อะไรก็ได้อะไรก็ได้มันย่อมจากอะไรรู้ป่ะอะไรก็ได้ที่กูชอบอะไรก็ได้ที่กูชอบไม่มีเทคนิคอันหนึ่งคือแต่แนะนำมันมีเทคนิคอันหนึ่งถ้าเกิดในฐานะผู้ชายนะถ้าเกิดสมมติว่าเขาเจอผู้หญิงแบบยูใช่ไหมแล้วเขาจะชวนยูไปดินเนอร์แล้วเขาบอกอย่างนี้เขาต้องถามยูว่าเป๊ปวันนี้เราจะพายูไปร้านโปรดของยูแล้วยูก็ถามว่าร้านไหนหรอใช่ไหมแล้วเราบอกว่ายูต้องทายก่อนแปลว่าผู้ชายต้องแพลนอะไรมาเลยผู้หญิงมันทายมันจะพูดในของในใจเข้ามาผู้ชายก็จะบอกผู้หญิงก็จะบอกหรือว่าร้าน A หรือเปล่าผู้ชายบอกถูกต้องพาไปร้าน A เอ้ยฉลาดบอกวิธีนี้ยูฉลาดมากดูรู้ใจด้วยแบบดูเก่งเลยอ่ะแทนที่ไม่รู้เลยแค่บอกร้านโปรดเขาให้เขาเป็นคนตอบคำถามของตัวเองวันนี้ก็ได้คุยเรื่องความรักกับติช่าเทปนี้ก็เป็นหลายๆเรื่องก็คือไม่มีได้ยินที่ไหนเหมือนกันทั้งเรื่องของมุกทั้งติช่าด้วยเนาะก็คือแบบปังมากจริงๆเขามีความแซ่บแล้วก็มีความจริงใจใช่ไหมฉันเป็นแรปอย่างมีชั้นเชิงแรปอย่างมีจรรยาบรรณ Oh my god I love that คือแบบเปิดเผยมากเลยเธอไม่ต้องเดานะจริงๆแล้วเราจะตัดมาเป็นแบบ10 กว่านาทีแล้วเราถ่ายกันประมาณ50 นาทีแล้วเราคุยไปเรื่อยๆแล้วยูยังบอกว่ายูมีเรื่องอีกเยอะแยะมากมายใช่แปลว่าต้องชวนมาอีกโอเคเดี๋ยวไอจะชวนมาอีกแล้วไอจะไปรายการยูด้วยได้ไหมโหงั้นไปติดตามรอได้เลยนะคะทิชาคันทิชาหุ้ยขึ้นให้ใหญ่จังเลยว้าวเห็นไหมคนตัดต่อเกียรติก็ใช่แต่เราคือแบบเหนื่อยแล้วนะขอบคุณในช่างมากนะยูน่ารักมากแล้วไอรู้ว่าแบบยูแบบซัพพอร์ตตลอดอย่างเงี้ยไอก็ซัพพอร์ตอยู่เหมือนกันนะยูนะค่ะโอเคเราต้องเจอกันอีก thank you ต้องเจอกันอีกมีอะไรชวนบอกได้เลยโอเคส่วนนักกินวันนี้แซ่บไปจนวันตาย